สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้ยายจะพาทุกคนไปปลูกฟักเขียวค่ะยายจะปลูกฟักเขียวริมรั้วนะคะตรงที่ยายปลูกผักหวานค่ะปลูกไว้เรื่อยๆค่ะแต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะปลูกน้ำร้อนนะคะปลูกช่วงเดือนกุมภามีนาค่ะรู้จะได้กินทดลองดูค่ะไม่ลองไม่ดูนะคะอากาศร้อนๆอย่างนี้มันจะเกิดให้ยายหรือเปล่านะคะปลูกฟักเขียวแล้วก็แตงกวาค่ะปลูกแตงกวาด้วยนะคะนี่ค่ะยายจะปลูกตรงที่ยายปลูกผักหวานนะคะยายก็ได้ถอนหญ้าออกแล้วนะคะเตรียมใบกล้ามปูมาด้วยค่ะเพื่อที่เราจะคุมดินนะคะเก็บความชุ่มชื้นให้เมล็ดฟักเขียวแตงกวาของเราค่ะเขาจะได้งอกให้เรานะคะหน้าร้อนเราต้องหาอะไรมาคุมหน้าดินเขาค่ะผักหวานบ้านของยายก็กำลังงามนะคะบางต้นก็ไม่งามค่ะบางต้นก็ไม่งามบางต้นก็จะตายแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะงามไม่งามเราก็ภูมิใจในการที่เราปลูกกินเองนะคะนี่ค่ะยายก็จะมาปลูกตรงนี้นะคะระหว่างต้นผักหวานค่ะฝั่งนี้ยายจะปลูกแตงกวานะคะส่วนฝั่งนู้นยายจะปลูกฟักเขียวค่ะยายก็จะเอาเหล็กนี้นะคะมาแซะทำร่องค่ะยายก็จะทำร่องอย่างนี้ค่ะระหว่างต้นผักหวานของเรานะคะนี่คือต้นผักหวานค่ะแล้วก็อีกนี่ก็คือต้นหนึ่งนะคะนี่ค่ะเราก็จะทำร่องระหว่างตรงนี้เลยนะคะแล้วเราก็จะโรยเมล็ดลงไปนะคะยายก็ได้ขุดร่องเสร็จแล้วนะคะทีนี้ยายก็จะเอาเมล็ดแตงกวากับฟักเขียวหยอดตามร่องนะคะเสร็จแล้วก็จะเอาฟางมาคุมตรงที่เราหยอดเมล็ดนะคะเอาฟางคุมก่อนแล้วค่อยเอาใบกล้ามปูลงไปค่ะคุมข้างบนอีกทีนึงนะคะอันนี้ก็คือเมล็ดแตงกวาของยายค่ะแล้วก็จะโรยลงไปเลยนะคะตามร่องที่ยายทำไว้นะคะอย่างนี้ค่ะนี่ยายก็จะเอาดินนะคะดินปิดเมล็ดเขาไว้ค่ะอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือเมล็ดฟักเขียวของยายนะคะยายก็จะโรยเหมือนกันค่ะหยอดตามร่องเหมือนกันนะคะนี่ค่ะยายก็จะหยอดตามร่องอย่างนี้นะคะโรยลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วก็จะเอาดินกลบนะคะปิดเมล็ดเขาไว้ค่ะแล้วก็จะเอาฟางมาคุมข้างบนแล้วก็เอาก้ามปูโรยอีกทีนะคะหยอดเมล็ดเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะเอาฟางมาคุมค่ะคุมอย่างนี้เลยนะคะคุมตามที่เราหยอดนะคะยาวไปถึงนู่นเลยค่ะปลูกริมรั้วนะคะติดตามไปด้วยกันค่ะปลูกหน้าร้อนค่ะจะได้ผลผลิตหรือเปล่านะคะเอาฟางคุมเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ยายก็จะเอาใบกล้ามปูคุมอีกทีนึงค่ะอ
นี่ก็คือใบกำปูนะคะนี่ค่ะปลูกแตงกวากับฟักเขียววันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะยายก็ได้คุมฟางกับใบกำปูเรียบร้อยแล้วนะคะเก็บความชุ่มชื้นให้เขาค่ะปลูกหน้าร้อนค่ะต้องหาอะไรคุมให้เขานะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ